สวัสดีทุกท่านครับวันนี้กลับมาพบกับคลิปน้าหนุ่ยคุยขยะครับในคลิปนี้เป็นแกลลอนนะครับผมเป็นแกลลอน6 ลิตรเป็นแกลลอนพลาสติกนะครับบรรจุน้ำดื่มที่เราใช้กันหมดแล้วทีนี้จะนำตัวแกลลอนนี้กลับมาใช้ประโยชน์กันอีกครั้งครับโดยตัวเนื้อพลาสติกของแกลลอนยังคงหนาแต่ยังคงสภาพดีอยู่ครับจะนำมาทำเป็นลักษณะของใช้ในครัวเรือนกันครับโอเคครับติดตามชมกันนะครับจากแกลลอน6 ลิตรแกลลอนพลาสติกครับผม